ทัศนศึกษาโรงงานทำเลนส์แว่นตาครับผมคุณผู้ดูหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยส่งออกเลนส์แว่นตาอย่างเงี้ยนะครับติดท็อป5ของโลกนะประเทศเรานี่คือคนสายตาสั้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับจริงๆที่ยืนอยู่4คนเนี่ยสายตาสั้นหมดนะแต่คือที่ไม่เห็นในโค้ชใส่แว่นตาเพราะว่าไอ้นี่ใส่คอนแทคเลนส์ส่วนผมจริงๆก็ใส่แว่นแต่ว่าตอนนี้สายตายาวแล้วมันก็เลยเหมือนแบบอึกอักไม่รู้จะใส่หรือไม่ใส่ดีโอ้ลำบากส่วน2คนนี้ยังใส่ให้เห็นอยู่ครับวันนี้มาดูหน่อยดีกว่าว่ากว่าจะมาเป็นเลนส์แว่นตามันทำยังไงไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำยังไงเพื่อตอบคำถามทุกอย่างวันนี้เรามีคนพื้นที่มานำเราเดินดูข้างในนะครับเพียรครับก่อนที่เราจะพาไปพบกับทัวร์ของเรานะวันนี้ยังไงก็ต้องบอกท่านผู้ดูก่อนนะครับว่าตรงนี้มีที่จอดรถตรงไหนบ้างนะครับซึ่งที่นี่ลานจอดรถมีเยอะมากไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารอ้าวเห็นเขาทวงกันมาไม่บอกเดี๋ยวเขามาบ่นเรานะอันนี้ไม่ต้องเรื่องแนะนำคนนั้นดีกว่าแนะนำคนนั้นเดี๋ยวแนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับและนี่คือหัวหน้าทัวร์ของเราในวันนี้นะครับไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับสราวุฒิกันทาครับหรือเรียกเอกก็ได้ครับพี่เอก เขาให้เป็น BWAC Master BWAC Master BWAC คืออะไรครับเดี๋ยวอาจจะล้อไปเรื่องต่อจากนี้แต่วันนี้เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ก่อนว่าโรงงานเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตรงนี้ตอนนี้เราอยู่โรงงานที่ชื่อว่า Thai Optical Group หรือเรียกว่า TOG ก็ได้ครับกรุ๊ปได้ทำอะไรบ้างครับ Thai Optical Group ผลิตเลนส์ครับปัจจุบันก็คือผลิตทั้ง Semi Finish แล้วก็เลนส์ที่สำเร็จแล้วส่งออกนอกโดยเฉพาะเดี๋ยวพวกเรา4คนไม่ได้มีความรู้ในเซมิฟินิชแปลว่าอะไรฮะเลนส์เกือบสำเร็จก่อนที่จะไปผลค่า power ต่างๆปกติแล้วเลนส์สำเร็จแล้วเนี่ยที่เป็นเลนส์สต็อกอะครับมันจะเป็นเบอร์ power ที่เขาใช้คำว่าคนทั่วไปเนี่ยเป็นกันเยอะอย่างเช่นสายตาสั้นจำนวนน้อยๆสายตาสั้นอย่างเดียวหรือสายตายาวอย่างเดียวพวกนี้ผลิตขายได้เลยกับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่จะต้องผลิตตามออเดอร์ก็คือจะมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นสายตาเอียงใช่มีเอียงผสมต้องมีพารามิเตอร์ใดๆเข้ามาซึ่งพวกนี้จะจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือที่พิเศษขึ้นในการผลิตขึ้นมาครับแต่ TOG ของเราเองเนี่ยเรามีทั้งโรงงานที่ทำเซมิแล้วก็ทำครบวงจรอีกโรงงานหนึ่งพร้อมๆกันเลยครับเอางั้นส่วนนี้ก่อนโรงงานนี้คืออะไรครับตรงนี้นี่คือการสร้างแม่แบบหรือสร้างโมครับปกติแล้วเลนส์ที่เราเห็นเราจะเห็นแข็งๆใช่ไหมฮะมันจะเป็นน้ำยามาก่อนเราเรียกว่าโมโนเมอร์มันจะเป็นของเหลวมาก่อนเดี๋ยวนะฮะชื่อเหมือนจะเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกมันคือโมเลกุลของพลาสติกนั่นเองแล้วไอ้โมเลกุลที่ว่านี่แหละครับเราต้องมีการมิกซิ่งขึ้นมาเพื่อให้ได้เลนส์ต่างๆการที่จะทำให้มันเป็นเลนส์ได้จะต้องมีแม่แบบหรือโมนั่นเองซึ่งที่นี่คือการขึ้นโมถูกต้องครับโมที่ขึ้นตรงนี้เป็นโมกระจกทั้งหมดเป็นโมแก้วดังนั้นโมแก้วที่นี่ครับปกติแล้วเลนส์1อันเนี่ยมันจะมีโค้งหน้าและโค้งหลังเราจะขึ้นโม2ชิ้นขึ้นมาประกบกันแล้วก็ฟิลลิ่งโมโนเมอร์เข้าไปอบเพื่อให้แข็งนี่คือกระบวนการเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างนี้แหละครับมันเป็นโซนอะไรหนุ่มหยิบมาดูได้เลยครับจะหยิบแล้วครับแต่รอขออนุญาตเดี๋ยวว่าหยิบได้ไหมอันนี้ที่ผมถืออยู่คืออะไรครับพี่ตัวนี้แหละครับต้นแบบก่อนจะเป็นโมเราเรียกว่าแบงค์เลนส์ซึ่งตัวนี้เป็นกระจกทั้งหมดหรือเป็นแก้วทั้งหมดอันนี้แตกได้ไหมครับแตกเลยครับคุณคัทลองเทสดูผมนึกว่าพี่จะหยิบมาควับแล้วเพื่อโชว์ว่ามันจะต้องมีโค้งที่ถูกต้องแบงค์ตรงนี้ก่อนจะมาเป็นโมเนี่ยครับมันจะถูกขึ้นโค้งมาแล้วเราจะต้องเอาใบขัดเพื่อให้ได้โค้งตามที่เราต้องการเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเห็นอยู่เนี่ยมันมีความหยาบแบบยังมีความขุ่นความหยาบอยู่นะครับดังนั้นนี่คือเลนส์ที่ยังใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เลนส์นี่คือแม่แบบนั่นเองหรือเราเรียกว่าโมอย่างเงี้ยครับโอเคผมนึกว่าอันนี้คือเอาไปขัดแล้วใช้ได้เลยยังไม่ใช่นะไม่ใช่โอเคจากตรงนี้เราไปตรงไหนที่แรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแม่แบบตัวนี้ถูกขัดด้วยอะไรไอ้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครับก็คือหัวที่ใช้สำหรับขัดแม่แบบมันจะมีทั้งหัวขัดหยาบขัดละเอียดอยู่ในนี้หมดเลยเพื่อให้ได้แม่แบบที่มีความโค้งที่เราต้องการที่เราเห็นนี่คือหัวแล้วครับหัวขัดใช่ครับหัวขัดทั้งหมดเลยครับเอาจริงๆนะเหมือนเวิร์กช็อปเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกันนะใช่บางอันเป็นโพลิเมอร์บางอันเป็นเหล็กหัวขัดทั้งหมดนะครับที่ TOG เราเนี่ยเรากลึงขึ้นมาเองหมดเพราะว่ามันต้องมีสเกลที่ถูกต้องเพราะว่ามันจะมีความโค้งที่กำหนดค่ากำลังสายตาเนี่ยครับตรงนี้เรากำลังจะเข้าหน่วยงานกรอหยาบตอนนี้เสียงในโรงงานดังมากแต่ถ้ายืนตรงนี้คุณจะได้ยินเลยชาติชั่วทำไมไม่เป็นตามรูปล่ะไม่ใช่หยาบโลนตัวแก้วเมื่อกี้ครับแก้วแม่แบบมันจะเข้าเครื่องขัดตัวนี้เพื่อให้ได้โค้งที่เราต้องการค่อยๆขัดหยาบขึ้นมาให้เป็นรูปความโค้งก่อนซึ่งไม่ใช่เลนส์จากแม่แบบตรงนั้นเดี๋ยวจะกลายมาเป็นอันนี้ที่เสร็จแล้วเหรอใช่ครับเราจะได้ความโค้งที่สำเร็จมาเพื่อเอาไว้ประกบกันอย่างนี้แล้วค่อยฟิลลิ่งเลนส์เข้าไปแสดงว่าแม่แบบเนี่ยมันใช้ครั้งเดียวทิ้งเหรอครับถึงต้องทำแม่แบบจำนวนมากออกมาแม่แบบใช้ได้ประมาณ200 ถึง 300 แผ่นต่อครั้งแต่ว่าที่เราเห็นจำนวนมากเพราะว่าปีหนึ่งครับไทยออปติคอลกรุ๊ปเนี่ยเราส่งกว่า45 ล้านแผ่นทั่วโลกดังนั้นใช้ไป200-300 แผ่นแป๊บเดียวเลยครับแป๊บเดียวมันก็จะบินละบินปุ๊บเราก็ต้องสร้างใหม่เอาแรกที่คือแม่พิมพ์ขัดหยาบเดี๋ยวไปละเอียดได้ครับเราไปดูกันพอได้หยาบมาเสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาฝั่งของขัดละเอียดเพื่อให้ได้แบบความเนียนขึ้นเมื่อกี้มันยังไม่เนียนเลนส์ที่ได้เนี่ยมันก็อันนี้ละเอียดแล้วก็จะมีความแบบความเนียนกว่าเมื่อกี้สามารถสัมผัสได้ครับแต่ว่ามันยังขุ่นอยู่พอขุ่นอยู่ปุ๊บเราก็ไปขัดเงาต่อเพื่อให้มันใสขึ้นอันนี้คือขัดเงาใช่ไหมครับพี่ใช่ครับขัดเงา
สังเกตดูว่ามันใสขึ้นแล้วอย่างเงี้ยเราต้องแช่ไว้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยปกติแล้วอันนี้ถ้าทำความสะอาดเฉยๆเนี่ยไม่นานครับพอเสร็จเงาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเรียกว่าชุบแข็งอีกประมาณ24 ชั่วโมงเพื่อให้มันนอกจากว่ามันจะใสแล้วมันต้องเป็นรอยยากด้วยก่อนที่จะไปทำเป็นโมอีกจะบอกว่าโรงงานก็ใช่แต่มันเหมือนกับช่างฝีมืออ่ะมันเหมือนช่างฝีมือทำงานเป็นงานแฮนด์เมดหมดเลยนะใช่ครับเป็นเหมือนกลุ่มช่างฝีมือใหญ่ๆที่ทำงานด้านกระจกกันอยู่ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะได้ครับที่เราต้องใช้คนเนี่ยนะครับหลายๆอย่างในการตรวจเช็คเนี่ยมันต้องใช้ดวงตาดูว่าเป็นรอยไหมเป็นอะไรไหมซึ่งคนเหล่านี้สังเกตดูว่าจะต้องมีสกิลเฉพาะทางพอสมควรเลยเขาจะดูว่าร่องรอยเป็นยังไงจากตรงนี้ครับถ้าเกิดเรามองเห็นแล้วมันมีร่องรอยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็จะดีเฟกต์ออกไปครับเอาไปเลยใช่ครับก็จะใช้เป็นแบบในการพิมพ์ไม่ได้เลยก็ไปเริ่มใหม่หรืออาจจะต้องทิ้งไปเลยเวลาไปบ้านเพื่อนที่เขาทำทอยทำนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยมันงานจะเป็นงานแบบงานฝีมือสกิลคนอยู่เลยนะจริงๆมันมีเครื่องที่เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูอัตโนมัติก็ได้ครับตรงโซนนี้ครับคือเครื่องอะไรครับที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็เมื่อกี้ที่เราเห็นใช้คนทำอย่างเดียวใช่ไหมฮะเครื่องข้างหลังนี่คือเครื่องอัตโนมัติในการสร้างแม่แบบเราเรียกว่าเครื่อง CNC ครับบางครั้งต่อจากนี้เนี่ยเลนส์เนี่ยมันมีความพิเศษขึ้นมันมีความละเอียดขึ้นดังนั้นบนดีไซน์หลายดีไซน์ครับอย่างเช่นเลนส์โปรเกรสซีฟอาจจะเคยได้ยินบ้างเนี้ยครับมันจึงจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือที่เป็นดิจิตอลเข้ามาขัดเลนส์โปรเกรสซีฟครับมันมองได้หลายระยะในตัวเลนส์ปกติแล้วเลนส์ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะมองได้แค่ระยะเดียวพอวันหนึ่งเราเริ่มอายุมากขึ้นจากที่มองไกลไม่ชัดเริ่มมองใกล้ไม่ชัดแล้วการที่จะมีเลนส์ชิ้นเดียวที่มองได้หลายๆ power เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วครับเพื่อมาออกแบบว่าจะต้องมี power ข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่าไหร่ปัจจุบันกล้ากำลังในนี้ครับมีเป็นเหมือนหลักล้าน power เลยครับเพื่อมาทดแทนคือดวงตาเราเวลาเรามองไกลเป็นอย่างนี้เนาะพอเวลามองใกล้มันจะค่อยๆบีบลงซึ่งเขาจะทดแทนค่ากำลังที่ต้องชดเชยนี่แหละครับนี่คือเลนส์โปรเกรสซีฟในยุคนี้ครับซึ่งตรงนี้ทำยากเลยครับไม่แปลกใจที่เลนส์โปรเกรสซีฟจะมีราคาค่อนข้างสูงใช่ครับมาถึงตรงนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับเราไม่สามารถใช้โลหะเป็นแม่แบบได้เหรอครับจริงๆคือไม่ได้เลยดีกว่าอย่างแรกก่อนต้นทุนแน่นอนสูงแน่นอนนะครับอย่างที่2คือลักษณะของโลหะครับมันเปลี่ยนแปลงตามความร้อนเปลี่ยนแปลงตามอะไรหลายๆอย่างเยอะมันจึงจำเป็นจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะคงที่แล้วก็ยังมีความโค้งปกติของมันอยู่อดีตเป็นยังไงปัจจุบันก็ยังใช้มันอยู่เหมือนเดิมก็คือจะต้องใช้ใช่ครับใช้แก้วใช่ครับนี่เรายังอยู่กันแค่โมนะแค่แม่แบบอยู่เลยนะใช่ครับวันนี้เราจะได้เห็นด้วยการขึ้นเลนถูกไหมครับขึ้นเลนฟิลลิ่งน้ำยาแกะเลนไปดูต่อครับเดี๋ยวเราไปอีกที่นึงเลยครับมานี่ก่อนอันนี้คืออะไรครับพี่เอกต้องบอกเป็นผู้ช่วยครับเขาจะส่งเลนส์จากห้องนี้ไปให้ฝั่งที่เป็นเขาเรียกว่าขัดขอบเลนส์น่ารักดีอันนี้ก็คือโปรแกรมให้เขาเดินตามใช่ครับตามช่องนี้เลยครับที่จะเป็นถนนของเขาครับมันมีประตูด้วยครับเหมือนแบบเป็นประตูหมาน่ารักมากเลยอ่ะแล้วคือก็เดินออกมาเขาไปแล้วนะอันนี้คือยิงนะทักไม่หันนะพนักงานคนนี้ยิงมากรู้สึกจะไม่ถูกตั้งชื่อด้วยนะครับแต่ตอนนี้คือเราอยู่อีกตึกหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือตึกอะไรครับพี่เอกตึกนี้จะเป็นตึกที่เราจะเอาโมหรือแม่แบบเมื่อกี้ครับที่สำเร็จแล้วนะครับมาล้างเพื่อประกอบแล้วก็มาฉีดโมโนเมอร์หรือน้ำยาเมื่อกี้ครับเพื่อมาอบเลนส์กันตรงนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปจุดแรกกันเลยครับผมเจอน้องแล้วผมน่ารักมากเลยตรงนี้ก็คือโมที่เราเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับเราส่งมาเป็นแหลกแบบนี้นะครับแล้วเราต้องเอามาทำความสะอาดขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้ามันไม่สะอาดปุ๊บเนี่ยเลนส์ที่ทำออกมามันจะเสียทันทีซึ่งกระบวนการล้างเนี่ยนะครับมันจะมีกระบวนการเฉพาะของมันเลยพอเขาเอาเข้าแหลกตัวนี้ครับเขาจะเข้าไปล้างมันจะคล้ายกับเครื่องล้างจานอัตโนมัติมันก็จะไปตามสเตชันแล้วก็จะมีน้ำยาที่แตกต่างกันอยู่ใช้คำว่าเครื่องล้างจานก็ใช่เพราะว่าแม้กระทั่งถาดที่เอาตัวแม่แบบใส่ลงไปเนี่ยก็ยังเหมือนที่พักจานถูกต้องขั้นตอนที่ล้างมีอะไรบ้างครับมันจะล้างบนลักษณะของน้ำยาต่างๆซึ่งก็จะมีน้ำ RO น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีน้ำยาต่างๆแต่ละช่องเข้าไปเขาก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ไปเอาจริงๆเหมือนเครื่องล้างจานนี่ด้วยเครื่องล้างจานค่อยๆเขย่าด้วยค่อยๆล้างอย่างนี้ด้วยพอไปหมดเนี่ยจะส่งผ่านช่องไปโดยตรงซึ่งจะไม่เกี่ยวกับคนเลยจากล้างนี่คนไม่เกี่ยวอะไรละใช่ครับเพราะมันจะได้สะอาดใช่ครับแล้วก็ไม่มีการสัมผัสจากคนแล้วจากจุดนี้นะครับแล้วห้องนั้นก็จะเป็นห้องที่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของการกระจัดฝุ่นเดี๋ยวถ้าเราย้ายไปห้องนั้นครับเราต้องเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนดีไหมฮะดีครับได้เลยครับจุดตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เราเอาโมที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาประกอบเพื่อให้ได้โค้งที่ถูกต้องซึ่งโมเนี่ยจะถูกเซตไว้แล้วครับว่าอันไหนอยู่โค้งหน้าอันไหนอยู่โค้งหลังพี่เอกครับไอเสียงฟีดฟาดเหมือนแบบเราอยู่ไอ้พวกคาแคร์ครับผมหรือว่าไอ้พวกแบบที่เติมลมอ่ะนี่คือเสียงของอะไรครับคล้ายๆคาแคร์เลยก็คือปืนเป่าลมครับเอาไว้เป่าเศษฝุ่นเนี่ยทุกๆครั้ง
จุดนี้ก็คือจุดที่เราเอาโมมาประกอบโดยการติดเทปโมเนี่ยมันจะมีโค้งหน้าโค้งหลังซึ่งจะถูกจับคู่มาอยู่แล้วก็จะใช้การติดเทปโดยเครื่องจักรแต่ว่าอันแรกจะต้องผ่านเนี่ยฮะอ๋อนี่ไงมีการเป่าแล้วมีการเป่าลมก่อนมันจะมีแถวบนกับแถวล่างซึ่งจะเป็นโค้งหน้าและโค้งหลังพอเลนวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องข้างในครับเขาจะซีลด้วยเทปจะมีระยะแก็บที่ถูกต้องอยู่สมัยก่อนเลยต้องใช้แกดเจ็ตแต่ซึ่งมันยากมากมันต้องใช้การกดปัจจุบันยังดีหน่อยที่มีเครื่องมือมาทุ่นแรงเงี้ยครับเห็นป่ะกดให้มันประกบกันอ่ะใช่ไหมฮะใช่ครับมันจะเหลือช่องว่างเล็กๆแล้วก็จะเอาเทปหุ้มมันไว้แล้วก็มันก็จะกลับมาที่คนอีกทีนึงใช่คนนี้ก็จะส่งต่อสายพานไปเพื่อให้แบบทำทีมเติมน้ำยาสังเกตดูเมื่อเราติดเทปแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเหมือนช่องว่างเล็กๆอยู่ครับผมแล้วก็จะมีโค้งหน้าและโค้งหลังเลนส์ครับผมตัวนี้ก็คือแม่แบบที่สำเร็จแล้วนั่นเองอ๋อตัวนี้คือสำเร็จแล้วมันรูตรงไหนฮะที่มันใส่เข้าไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกขั้นตอนต่อไปเขาจะมีการเปิดรูแล้วก็ฉีดน้ำยาในกระบวนการนี้ในห้องนี้เนี่ยมันจะไม่มีแค่การประกอบโมแต่มันจะมีการแกะโมด้วยก็คือเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วมันจะวนมาเหมือนกันครับพอแกะแล้วจะได้วนกลับมาส่งโมต่อมันจะได้ต่อเนื่องเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่แกะโมออกมาว่าเลนส์จริงๆที่สำเร็จแล้วเป็นยังไงอันนี้คือแกะโมเหรอครับใช่ครับแกะโมหรือดีโมออกมาจากการขั้นตอนการดีโมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือพอสมควรเนื่องจากเวลาแกะออกจากแม่พิมพ์ครับเลนส์มันมีโอกาสแตกสูงมากซึ่งมันจะต้องใช้ไอตัวที่หมุนๆที่เป็นเหล็กตรงนั้นนะครับเหมือนง้างมันออกมาคล้ายๆเปิดฝาหอยที่เรากลัวมันแตกเรากลัวกระจกข้างนอกแตกหรือเรากลัวเลนส์ข้างในเพราะมันเพิ่งฉีดเข้าไปใหม่ใช่ครับตรงนี้พอเราแกะเสร็จปุ๊บก็ส่งโมเอาไปประกอบอีกทันทีเพื่อให้มันต่อเนื่องกันโมอย่างเงี้ยเวลาเราประกอบใหม่ทีนึงเนี่ยพอเราแกะมาเสร็จเนี่ยเราต้องไปล้างอะไรใหม่ไหมหรือว่าถูกต้องครับก็ต้องไปกลับกระบวนการแรกก็ไปล้างใหม่หมดทำใหม่หมดใช่ครับเบาใหม่หมดแล้วก็ประกอบอีกรอบนึงใช่ครับทำอย่างเงี้ยใช้ได้ประมาณ200 ครั้ง2 ถึง 300 แผ่นใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่ใช้ฉีดน้ำยาเข้าไปในแม่แบบเมื่อกี้ครับที่เราติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเรารีบเข้าเถอะครับตอนนี้หัวน้องผมจะไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ยังได้ยินไม่นั่นเลยก็ไม่ถึงหัวก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะจะเห็นตรงทางขวามือผมเนี่ยนี่คือถังที่เก็บโมโนเมอร์ก็คือไอตัวโมเลกุลพลาสติกเนี่ยครับที่เราต้องผสมก่อนนะฮะปกติแล้วเนี่ยโมโนเมอร์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะใสๆมาเลยแต่มันยังไม่สามารถเอามาทำเป็นเลนส์ได้โดยปกติแล้วจำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการ polymerization เพื่อให้ได้เลนส์ที่เราต้องการเลนส์ในแต่ละชนิดจำเป็นต้องผสมขึ้นมาในส่วนของ mixing ต้องผสมขึ้นมาว่าเขาควรจะต้องผสมด้วยสูตรอะไรออกมาเป็นเลนส์บางเลนส์เหนียวเลนส์เปลี่ยนสีได้หรือเลนส์ที่เขาใช้ว่าดูดซับแสงอันตรายอะไรเงี้ยครับตอนผมเด็กๆอ่ะมันจะมีความเชื่อคำหนึ่งว่าเฮ้ยมันก็คือเลนส์โพลารอยด์อะไรมันคือตอนเด็กๆมันคืออะไรครับไอชื่อเหล่านี้ครับตัวเลนส์ต่างๆครับมันจะมีพลาสติกที่ไม่เหมือนกันอยู่คาแรคเตอร์ความใช่ครับคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันอยู่มันคล้ายๆกับซุปเลยครับเราจำเป็นจะต้องมีการมิกซ์บางอย่างเข้าไปเพื่อให้ตัวมันเองเนี่ยมีประสิทธิภาพอีกชนิดหนึ่งโพลารอยด์ก็จะเป็นวิธีการผลิตเลนส์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้เราได้เห็นแน่ๆในตัวที่เป็นเซมิแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงและอะไรคือโพลารอยด์หรืออะไรคือเลนส์พิเศษต่างๆตรงนี้ต้องผสมเข้ามาอยู่ในขั้นตอนนี้เลยขั้นตอนนี้ก็คือตัวที่เก็บแต่ขั้นตอนแรกครับมันจะมีตั้งแต่ตอนที่ห้องแลบเลยเขาจะเทสขึ้นมาแล้วก็ปั่นน้ำยามาให้มันแบบเป็นไปตามสูตรของมันเองนะครับเดี๋ยวผมมีเลนส์ให้ดูก่อนแล้วกันครับก่อนที่เราจะไปดูเขาฟิลลิ่งเนาะเมื่อกี้เห็นพี่คัทพูดถึงโพลารอยด์หรือโพลาไรซ์คืออันนี้มันจะเป็นเลนส์2ชิ้นประกอบกันแล้วจะมีฟิล์มโพลารอยด์อยู่ข้างในอันนี้จะพิเศษขึ้นอีกระดับหนึ่งเพื่อให้ตัวเลนส์เนี่ยมันสามารถลดแสงสะท้อนบนพื้นผิวได้อธิบายให้คุณผู้ดูเข้าใจง่ายๆครับไอเลนส์โพลารอยด์เนี่ยคือสมมุติคุณมองไปที่ผิวน้ำมันจะมีผิวน้ำบางส่วนที่มันเป็นแสงสีขาวสะท้อนแล้วคุณมองทะลุลงไปไม่ได้แต่เลนส์โพลารอยด์เนี่ยจะตัดแสงสีขาวเหล่านั้นพรวดแล้วคุณจะมองเห็นทะลุไปถึงตัวปลาที่อยู่ใต้น้ำได้เห็นเป็นน้ำไหมฮะมันเป็นการเติมแบบช้าๆเหมือนเติมน้ำหอมอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละน้ำยาครับในแต่ละชนิดเลนส์ความหนืดไม่เท่ากันมันจึงจำเป็นจะต้องมีคนจริงๆคอยเติมซึ่งเวลาเขาเติมเขาจะมีแป้นเหยียบอยู่ข้างล่างเติมให้เต็มพอดีเติมเสร็จแล้วเหมือนเขาเอามาวางตรงนี้ได้เลยเหรอครับแสดงว่ามันค่อนข้างจะหนืดแต่จริงๆแล้วเขาจะมีตัวเทปปิดมันอยู่กันไว้อยู่ระดับหนึ่งใช่ครับแต่ช้าก่อนครับที่เท้าของเขามีเพดลหรือที่เหยียบอยู่ใช่ครับเท่ากับจำนวนหัวฉีดตัวนี้ก็คือ3หัวแสดงว่าพนักงานที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องผ่านการฝึกฝนแยกโสตประสาทนิดนึงใช่ครับว้าวไม่นิดอะพี่ผมว่าเยอะเลยอะทุกคนจะต้องถือว่ามีสกิลระดับหนึ่งเลยครับในการเติมน้ำยาเพราะว่า
ต้องเต็มพอดีขาดไม่ได้ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงานละเอียดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถูกคัดสรรมาพอสมควร ครับผม โอเคครับผ่านกระบวนการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปห้องอบครับ เพราะตอนนี้มันเข้าไปปั๊บมันยังเป็นของเหลวอยู่ ใช่ครับ เพื่อให้เป็นเลนส์เราต้องไปอบให้เขาแข็ง ใช่ ตัว ครับถูกต้องครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เอาเลนส์ที่เราฟิลลิ่งมาเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเข้ามาอบในตู้อบซึ่งตู้อบเหล่านี้ครับจะมีเวลากำกับ 100% อยู่แล้วแต่ชนิดเลนส์ เช่นเราเลือกแบบนี้เป็นเลนส์แบบนี้ก็ ใช่ ต้อง ครับ มีเวลาที่ ต้ ถู อง ก แบบ ต้อง 8 ชั่วโม อุณห ง ภูมิถูกต้อง ใช่ครับถูกต้องครับ โอ้อบไปถึง8 ชั่วโมงเลยเหรอครับ ใช่ครับบางรุ่นก็จะช้ากว่านั้นบางรุ่นก็จะนานกว่านั้น รู้สึกว่าที่เนี่ยเริ่มเหมือนโรงงานขนมปังแล้ว เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเราจะต้องมีส่วนผสมของเรานะครับ ใช่ ไส้ตรงกลางเนี่ยเป็นไส้พิเศษ แล้วก็ตะกี้เป็นการเติมไส้มาถึงตรงนี้เป็นการอบผมว่าตอนนี้เหมือนโรงงานขนมปังละ คล้ายๆกับคุกกี้ ก็ได้นะครับก็ได้อยู่ กรอบให้มันกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละตู้แล้วกันนะครับ เห็นตอนนี้เลยชัดเจนว่าแต่ละอันก็จะเขียนมาชัดเจนว่าเปิดเตาเวลาอะไรก็คือจะเป็นการเขียนไว้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ถูกไหมฮะ ใช่ครับจริงๆตัวนี้กำลังดีครับเขากำลังจะเอาเลนส์เข้าเตาตู้สุดท้ายพอดี โอ้ เราไปดูได้ ครับอ่า อันนี้คือเอาออกหรือเอาเข้าครับ เอาออกแล้วใช่ไหมที่ต้องออกแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค เตาหนึ่งที่อบได้ทีละกี่เลนนะครับ 2,000 โหนี่กำลังคิดอยู่ว่าที่นี่ 10 เตาทีละ20,000ที่นี่พี่บอกว่าทำเลนส์ปีละกี่สิบล้านอันนะฮะ 45 ล้าน 45 ล้านอันโอ้โหต้องทำวันเป็นแสนเหมือนกันนะครับ วันเป็นแสนใช่ เพราะว่าปีละ40 กว่าล้าน อบอย่างนี้นานไหมครับ รอบหนึ่ง16 ชั่วโมง ใช่ครับ 10 เตาทีละ 20,000 เลน อันนี้จะเอาเข้า อันนี้เตรียมเข้าแล้ว อ๋อเหมือนเตาอบคุกกี้ขนมปังเลย เหมือนกันเด้ถูก เห ค มื รั อบ นมาก ถูกครับจริงๆขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าเวลาไม่ได้ หรือมีไฟกระชากหรืออะไรทั้งอย่างเนี่ยทุกอย่างอาจจะมีปัญหาได้หมดเลย โอเค ซึ่งอันนี้ต้องค่อนข้างจะพิเศษพอสมควรรวมไปถึงคนยกนี่แหละ ต้องยกแบบเฟิร์มๆเนาะ ถูกครับ ถึงจุดนี้กล้าบอกได้เลยว่าไม่คิดเลยว่าการมาดูโรงงานทำเลนส์แว่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ไม่คิดเลยว่าขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกอะที่คิดเอาไว้ว่าจะมาดูโรงงานทำแว่นอะคิดว่าเอาของบางอย่างใส่เข้าไปมีเครื่องเจียออกมาแบบเท่านี้จบ เจียจบไม่ใช่ ไม่ แค่บอกว่า ไม่ใช่ เริ่มมา เลย จากของเหลวเนี่ยก็งงแล้ว พอเราอบเสร็จแล้วไงต่อฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่กระบวนการล้างก่อนที่จะไปโคตติ้งครับ โอเค โอเคครับเชิญเลยครับ ตอนนี้เลนส์ที่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกวางบนแหลกแล้วก็ทำความสะอาดครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในโมอยู่ เดี๋ยวมันจะต้องถูกส่งผ่านไปเพื่อไปแกะโมข้างในเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ แต่ว่าเขาต้องเอามาล้างก่อน ตอนนี้เลนส์ก็ยังอยู่ในตัวแผ่นโมอยู่ อ๋อนี่ยังมีเลนส์อยู่นะ คือบางครั้งครับเลนส์ที่ออกมาในการอบเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่มันหลุดหรือ นี่ ร้าว ไง หรือแตกได้ อันเนี้ยแตก ฝั่งนี้ก็จะคัดด้วย แล้วก็เก็บเลนส์เอาไปด้วยเนี่ยขูดนี่ก็คือขูดเอาตรงเศษที่ติดอยู่บนผิวโมแล้วเดี๋ยวเราไปล้างเหมือนเดิม ขั้นตอนก็จะหมุนไม่เหมือนเดิม ก็จบตรงนี้ก็เหมือนเดิม เราจะไปล้าง เมื่อได้เลนส์ที่ถูกต้องแล้วแกะมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาไปอบโค้ดจุ่มต่างๆ จะเป็นขั้นตอนนี้ก็คือเราจะตัดขอบให้มันได้ไดมิเตอร์หรือขนาดที่เป็นสแตนดาร์ดครับ ที่น้องมาส่งนี่นะ ที่น้ำผสมเนี่ยครับ ปล่อยคิวมา เลนส์ที่โดกล้างทุกอย่างมาแล้ว คนจะไม่ได้จับก็ปล่อยออกมาตรงนี้ เสร็จแล้วไอ้เครื่องตรงนี้มันก็จะหยิบออกไปเพื่อตัดขอบ ไม่มีคนละ ใช่ครับ ไหมคนแค่เอาถาดมาวางให้ ใช่ครับ แต่เครื่องจักรทำงานให้ละ ปกติแล้วเลนส์1ชิ้นเนี่ยมันจะมีขนาดที่ประมาณ 55 มิลจนถึง 72 มิล 75 มิลซึ่งเป็นขนาดสแตนดาร์ดในการผลิตแต่ละ power ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะตัดทุกอย่างแล้วก็ค่อยเข้าไปห้องอบบางส่วนตรงนี้อบแล้วสามารถจัดจำหน่ายได้เลยที่เป็นแมสโปรดักต์แต่บางส่วนที่จำเป็นจะต้องเอาไปขัด power เราจะต้องเอาเลนส์ที่ยังไม่อบนี่แหละครับเข้าไปเจียให้มันได้ดีไซน์ที่เราต้องการก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโรงงานหนึ่งครับประมาณนี้ครับ ได้เลยครับ จากเมื่อกี้นะครับคือเราไปดูโรงงานที่ผลิตเลนส์ที่เป็นเรียกว่าเลนส์แมสใช่ไหมครับพี่เอก ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนกางเกงอ่ะผลิตมาทีเป็นล้านตัวปุ๊บเหมือนกันหมด แต่ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานที่จะเอากางเกงเหล่านั้นมาตัดให้คัสตอมบางคนบอกว่าโรงงานนี้จะเป็นโรงงานที่เป็น RX Automation โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เครื่องจักรใช้หุ่นยนต์ซะส่วนใหญ่จะใช้คนน้อยลงเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องผลิตเลนส์ที่มีดีไซน์แบบพิเศษมากขึ้นตามออเดอร์ที่เราสั่งมาเลนส์ที่ได้มามันจะมีมาแพ็คเป็นกล่องนี้เลย เหมือนกล่องคอนแทคเลนส์เลย เลนส์ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยครับเดี๋ยวทางทีมเขาก็จะมีการหยิบมาแมทช์กับออเดอร์ที่สั่งนี่คือเซมิฟินิชสังเกตดูมันจะหนาๆหมดเลยด้านนี้คือด้านที่เป็นสำเร็จแล้วด้านที่จะต้องขัดกำลังคือด้านหลังเราเรียกว่าเซมิฟินิชครับเขาจะขัดค่ากำลังหรือดีไซน์ต่างๆข้างหลังเลนส์ตรงนี้ครับ โอเค เพื่อให้ได้เลนส์หลายดีไซน์ที่ว่าเลนส์ราคาหลายๆบาทแพงๆอะไรเงี้ยเกิดจากดีไซน์ทั้งหลาย ซึ่งที่นี่ก็จะรับออเดอร์เนี่ยมาจากทางร้านที่ผมไปวัดสายตามาก่อน ใช่ครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่เขาช่วยดูแลให้ว่าเฮ้ย ใช่ครับ มันควรจะเท่านี้นะ ครับ พอวัดมาเป๊ะๆแล้ว จึงสั่งออเดอร์มาคราฟงานที่นี่ ถูกต้องครับ แล้วก็ส่งกลับไปที่ร้านแว่น ใช่ครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เขาแมทชิ่งกันนะครับว่าเลนส์เป็นยังไงนี่คือเครื่องมือตัวแรกที่จะส่งเลนส์ทั้งหมด
ลงไปข้างล่างนะครับ อ๋อรายการผลิตไม่ได้มีแค่ตรงนี้มี ใช่ครับ ตรงนู้นด้วยอ๋อ ความสำคัญคือข้างล่างครับปกติแล้วเนี่ยจ็อบติเกตต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมาผ่านทีมงานตรงนี้ครับเขาจะปริ้นจ็อบติเกตขึ้นมาแล้วก็ช้อปปิ้งเลนตรงนี้ครับว่าควรจะต้องใช้เลนชนิดไหนที่ถูกผสมมาแบบไหนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาแมทช์ลงในกล่องนี้ส่งลงสายพานจากตรงนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าผมเป็นหนึ่งคนที่ค่าสายตาไม่เหมือนคนอื่น ผมสั่งมาเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเลนส์แต่ละอันจะถูกแปะเอาไว้แล้วเครื่องเนี่ยจะทำวัน by วันที่ไม่เหมือนกันถูกครับอ๋อก็คือแต่ละอันมันจะถูกกำหนดดีไซน์มันอยู่แล้วแต่ละตัวมันจึงมีความพิเศษพอสมควรตั้งแต่การคัดเลยครับตัวที่คัดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเลนส์หนึ่งอันจะทำได้หลายแบบไม่ใช่เลนส์หนึ่งอันก็จะทำได้แบบของมันแบบหนึ่งดังนั้นที่เราเห็นในแต่ละถาดเนี่ยหมายความว่าพอตัดออกไปแล้วเนี่ยจะเป็นแค่คนคนเดียวใช้ถูกต้องครับโอ้นี่คือวันคัสตอมเมดคัสตอมจริงใช่ครับก็จะเป็นของเฉพาะบุคคลโดยตรงเลยเลนส์ที่ได้นะครับพอเข้าปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตัวเครื่องที่ใช้ตัวสแกนสีก่อนจะเช็คสีเลนส์ก่อนว่าสีเลนส์ผ่านไหมไม่ผ่านก็จะถูกอีเจกออกมาเมื่อผ่านเลนส์ไปแล้วตามรางนะครับเลนส์จะถูกซีลด้วยฟิล์มซีลผิวโค้ดผิวหน้าเมื่อกี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้โค้งหน้าเราจะไม่แตะต้องมันครับเราจึงจำเป็นต้องปกป้องมันดังนั้นปกป้องมันด้วยแผ่นฟิล์มสีเขียวๆนี่แหละครับที่เราเห็นทั้งหมดก็จะลงรางไปเรื่อยลงไปในลายออโต้ข้างล่างครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเลนส์ที่เราได้มาจากเมื่อกี้ครับมันจะลงมาตรงช่องนึงนี้เลยครับตรงลิฟต์ตรงนี้ท่อนี้ครับโซนที่เราเรียกว่า RX Automation เป็นเครื่องจักรหุ่นยนต์แล้วกันครับในการผลิตเลนส์อัตโนมัติตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยดังนั้นเลนส์ที่เราได้จากเมื่อกี้ครับจะได้ทั้งดีไซน์ทั้งค่ากำลังสายตาทั้งทุกๆอย่างจากแนวการผลิตนี้เลยเลนส์ที่ได้มาในชุดแรกสเตชันแรกเนี่ยครับสำคัญตรงที่ว่าตัวเลนส์ที่ได้มาเนี่ยมันจะต้องยึดติดกับตัวอุปกรณ์จับที่เป็นโลหะตัวนี้เพื่อจับเลนส์แล้วก็ขัดแต่ตัวนี้มันเป็นโลหะมันจึงจำเป็นจะต้องใช้อลลอยที่มีความหลอมเหลวต่ำเราจะมีโลหะที่เป็นโลหะเหลวอยู่ขึ้นมาเป็นแม่พิมพ์เอาไว้จับเลนส์ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยคือสเตชันแรกมันจะเป็นของเหลวเลยครับแล้วปั๊มมาเหมือนกาวเพื่อมาแปะผิวเลนส์พอยึดติดอลลอยเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาล้างในสเตชันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเครื่องสำคัญในเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับเจรไนแล้วกันครับทำให้เลนส์เนี่ยมันมีทั้ง power ทั้งโครงสร้างที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเลนส์ progressive เลนส์ที่มีความพิเศษต่างๆจะมาจากเครื่องตัวนี้เครื่องนี้จะถูกโปรแกรมตามออเดอร์ที่เราต้องการครับเลนส์ยุคใหม่ๆเนี่ยเวลาคุณเดินอยู่นะคุณเห็นตารางพื้นที่แบบบางทีมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสายตาผมมันจะเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมมันจะกลายเป็นโค้งๆแบบนี้บ้างหรือบางทีมันจะเป็นอย่างนี้บ้างไอ้เรื่องเนี้ยมันใช้ส่วนไหนเพื่อจะทำแก้พวกนี้ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากการขัดผลนี่แหละครับโดยปกติแล้วเนี่ยเลนส์เมื่อมีกำลังสายตามากขึ้นมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าภาพ aberration คือภาพบิดเบือนไอ้ภาพบิดเบือนพวกนี้ครับถ้าเราปล่อยปกติก็ปล่อยได้แต่ถ้าต้อง make order ให้มันเป็นเลนส์พิเศษขึ้นจำเป็นจะต้องขัดเทคโนโลยีพิเศษครับบางครั้งก็จะมีชื่อ aspheric บ้าง backside aspheric บ้างอะไรนะครับตามเพื่อลดการบิดเบือนด้านข้างเลนส์แว่นสายตาเนี่ยยิ่งเรามองหลุดออกจากตรงกลางมากเท่าไหร่ภาพมันจะยิ่งเบี้ยวครับดังนั้นมันจึงจะเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษในการขัดนี่แหละครับเพื่อให้เลนส์มันมีคุณภาพดีขึ้นในการมองเห็นประมาณนี้ครับเป็นอันนึงที่ช่วยทำให้ลดภาพหลอนได้ใช่ครับในโซนนี้ก็คือโซนทำสีเลนส์ที่เราเห็นนะครับเราจะมีน้ำยาต้มตามสีต่างๆเราก็จะได้เป็นแม่สีตอนนี้คนงานทำงานอยู่ข้างในทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะมีการต้มล้างสีเพื่อให้ได้สีที่ต้องการก่อนเป็นแม่สีก่อนปกติพลาสติกเวลามันโดนความร้อนครับตัวโมเลกุลมันขยายตัวอยู่แล้วโมเลกุลของสีเนี่ยมันจะเข้าไปแทรกปัญหามันก็คือนิดนึงก็คือถ้านานเกินไปก็จะเข้มเกินช้าไปก็จะจางเกินไปซึ่งกระบวนการแรกเนี่ยเขาจะทำเป็นสีที่เป็นมาตรฐานก่อนส่วนด้านหลังก็คือการแก้ให้สีเนี่ยเป็นตามต้องการทีมนี้ก็จะเป็นทีมแก้แล้วก็ปรับสีให้ได้ตามออเดอร์ว่าอยากให้เข้มไปหรืออยากจะให้เฉดมันเป็นเฉดแบบไหนผมเห็นมีการแพรมีตัวแบบที่เป็นสีที่หลักอยู่แล้วอีกอันนึงเนี่ยเป็นสีที่เขาเอามาเช็คดูว่ามันใกล้เคียงกันไหมต้องครับบางครั้งในการออเดอร์เนี่ยจะมีเรื่องของการออเดอร์สีตามตัวอย่างซึ่งตัวอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับเราจำเป็นจะต้องเอาเลนส์เนี่ยมาแก้เลนส์มันมีความหนาไม่เท่ากันดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องใช้คนเนี่ยเพื่อมาแมทพวกนี้ครับเวลาที่สีมันเข้มไปเรารู้แล้วว่ามันแช่นานครับเราอยากจะแก้สีให้มันอ่อนลงเนี่ยทำยังไงฮะต้มเหมือนเดิมครับแต่ต้มน้ำใสๆขึ้นมันจะมีที่ล้างสีออกแต่มันไม่ได้หมายความว่าทำได้บ่อยๆมันจะมีจุดของมันอยู่ครับถ้ามากเกินไปก็วิกฤตก็เลนก็อาจจะไม่ค่อยดีละโอเคก็เลนของคุณเอสเนี่ยผ่านคนเหล่านี้แหละครับแต่ของผมไม่ได้ไล่สียากของผมแค่ขอสีชา 40% พูดถึงเปอร์เซ็นต์ยิ่งดีเลยครับเปอร์เซ็นต์คืออะไรเดี๋ยวเราไปตรงกลางแล้วกันครับโดยการย้อมสีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราว่าก็คือเปอร์เซ็นต์การส่งผ่านของแสงเราจะดูได้จากอะไรซึ่งมันจะมีตัววัดคือตัวนี้มันจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านนี่คือ 20% แต่ก็ไม่ได้ง่ายมันหมายความว่าตัวทีมแมทเองเนี่ยต้องค่อยๆล้างแล้วก็ต้มจนกว่ามันจะ20ถูกต้องเพราะว่ามันจะมี24อาจจะต้องล้างออกอีกเหลือ22ล้างออกอีกจนใช่ครับ
แต่ว่านี่ก็จึงจำเป็นจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลนี่แหละครับ ไอเราก็ไม่รู้ว่ามันทำยากขนาดนี้เราก็เลยสั่งมา แต่มูลค่าเลนส์ย้อมสีกับดูไม่ได้แพงเท่าเลนส์อย่างคุณคัตโตะนะฮะ ด้วยต้นทุนของมันอาจจะไม่เยอะด้วยป่ะครับ ใช่ครับใช่ครับ ของการทำสีมันไม่ได้เยอะมากแต่มันเป็นงานฝีมือ มันจะมีเลนส์อยู่ประเภทหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ เลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติ ใช่ครับ หรือว่าครั้งคนไทยชอบเรียกว่าเลนส์ออโต้ ครับ เลนส์พวกนี้เวลามันเจอ UV ครับมันจะเปลี่ยนสีเอง ซึ่งอันนี้ต้องเกิดจากการผสมโมโนเมอร์ตั้งแต่แรก เพื่อให้ได้เบสตัวนั้น ไม่ใช่ตัวเค ไม่ ลื อ อบ ยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตัว ไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวเลยใช่ครับ โอเค สิ่งสำคัญของการย้อมสีคือจุดแรกครับกรณีที่จะทำเป็นเลนส์ย้อมสีได้ความสำคัญคือต้องกัน UV ครับเพราะสีทั้งหมดไม่ได้กัน UV ย้อมกัน UV เนี่ยสารกัน UV เป็นสารสีใสครับซึ่งอันเนี้ยโดยทั่วๆไปครับแว่นกันแดดไม่ใช่ว่าเห็นเลนส์เข้มๆแล้วจะเวิร์กหมดอันนี้ไม่ใช่นะครับออกแนวอันตรายด้วยเพราะปกติแล้วเรามองพระอาทิตย์ตรงๆไม่ได้เนาะแต่พอเรามีเลนส์เข้มปุ๊บเราจะสวนได้เลย ผมไปอธิบายอย่างนี้นิดนึงคือมันจะมีแว่นดำแบบที่ป้องกัน UV ให้คุณ ใช่ครับ กับแว่นดำที่ไม่ป้องกัน UV ให้คุณ ใช่ครับ ไอแบบที่ไม่ป้องกัน UV เนี่ยอันตรายถามว่าอันตรายยังไงมันสีดำมันจะทำให้ตาของคุณเนี่ยรูรับแสงเปิดกว้างขึ้น เพราะตาคุณคิดว่าเฮ้ยมองได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว UV มันเป็นแสงคลื่นแสงในช่วงที่ตาเรามองไม่เห็น พอตาเราเปิดพับ UV ก็จะเข้าตาชั้นในของคุณแบบเต็มๆตาคุณเจ๊งแต่ถ้าคุณมีสารที่ป้องกัน UV ก็คือมันเปิดปั๊บ UV มาก็โดนกรองด้วยแว่นไปก่อนเพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อแว่นกันแดดนะครับบางอันมันอาจจะแพงหน่อยแต่ให้ดูคำว่าป้องกัน UV ได้จริงๆจากสถาบันอะไรยืนยันอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นแต่ตาคุณมากพอเราได้เลนส์ที่เราต้องการครับเมื่อมีการแบบขัดเงาอะไรเรียบร้อยแล้วหรือย้อมสีเรียบร้อยแล้วกระบวนการกันต่อไปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการแกะอัลลอยออกและแกะฟิล์มกระบวนการนี้เราจะต้องเมลต์อัลลอยออกแล้วก็เอาฟิล์มเขียวๆเมื่อกี้ออกครับก็จะเป็นเครื่องมือต่อไปข้างหลังครับเวลาเราตัดเลนส์เนี่ยเขาจะมีคำหนึ่งว่าเอาแบบเล่นแบบกันแสงสีฟ้าไหมสำหรับคนที่แบบชอบเล่นมือถือและเล่นคอมพิวเตอร์มีคำนี้อยู่กระบวนการการป้องกันแสงสีฟ้ามันมีอยู่2อย่างครับแบบเดิมเราใช้การโคตติ้งครับการเคลือบเลนส์มันจะเป็นการเคลือบเพื่อสะท้อนแสงสีฟ้าข้อดีคือสะท้อนของแสงสีฟ้าออกหมดเลยเพราะแม้มีภาพก็จะเหลืองไปหมดเลยแล้วก็จะรำคาญเงาฟ้าปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ใหม่เข้ามาอีกเพราะว่าเราวิเคราะห์กันแล้วว่าจริงๆแสงสีฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โทษมันเป็นแสงที่จำเป็นที่เราต้องใช้งานอยู่แล้วมันจึงมีเนื้อเลนส์ชนิดหนึ่งครับเลนส์ตัวนี้จะใช้การแอบซอร์บไม่สะท้อนแล้วครับกลุ่มแสงที่มีอันตรายสูงในกลุ่มแสงสีฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่า HEV คือกลุ่มที่เป็นสีม่วงสีน้ำเงินแกมม่วงกลุ่มเหล่านี้ครับมันจะถูกดูดซับบนเนื้อเลนส์ตัวนี้เลยและเงาสะท้อนสีฟ้าก็ไม่มีการมองผ่านเลนส์ชนิดนี้สีที่เวลาสีเพี้ยนก็จะเพี้ยนน้อยลงอย่างมากหรือจนแทบจะไม่เห็นเลยเลนส์ตัวนี้น่าจะนิยมกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอเลนส์ตัวนี้อยู่แล้วครับขั้นตอนนี้คือล้างเหรอครับล้างครับล้างด้วยน้ำยาพิเศษของเขาครับตัวนี้ก็จะล้างไปเรื่อยๆให้สะอาดที่สุดก่อนที่เราจะเอาไปเข้าห้องอบโค้ดซึ่งตรงนี้ต้องผ่านช่องของเขาเองเดี๋ยวเราจะไปดูห้องอบโค้ดแต่ฮาร์ดโค้ดมัลติโค้ดหรือโค้ดที่กันแสงสีฟ้าที่ทางคุณคัตโตะบอกเมื่อกี้ได้เลยครับก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องกระบวนการในการตรวจคัดเลนส์ครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะตรวจคัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่ากำลังเลนส์ดีไซน์เลนส์ความหนาเลนส์แล้วก็ไซซิ่งเลนส์เพื่อจะส่งออกไปโคตติ้งอีกทีหนึ่งก็จะมีเครื่องอัตโนมัติแล้วก็คนด้วยนะครับแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยมาคัดเลนส์อีกส่วนหนึ่งเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตซึ่งเราจะเห็นได้จากจอตรงนั้นครับว่าเวลาเลนส์เข้ามาเป็นยังไงและตัวมันเองก็จะจับว่ามีรอยไหมมีตำหนิไหมเซนเตอร์ติ๊กเน็ตคือเท่าไหร่และดีไซน์ถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้ครับด้วยเครื่องมือตัวนี้มันเป็นห้องดับเบิลเช็คคุณภาพว่าตรงกับบินตอนแรกที่ส่งมาไหมมันคือ QC มันคือ QC ถูกต้องครับบินนี้เมื่อเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บผ่าน QC ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องโคตติ้งเลนส์เดี๋ยวเราจะไปห้องโคตติ้งนะครับก็คือการเคลือบเลนส์ต่างๆเลนส์ที่เราได้จากเครื่อง QC เมื่อกี้ครับมันมาในช่องนี้ที่คุณเอ็ดดี้อยู่พอดีเลยใช่ครับแล้วก็ลำเลียงเข้าไปสู่ห้องโคตติ้งเลนส์พลาสติกที่เราได้มาแล้วครับพลาสติกที่ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องเคลือบฮาร์ดโค้ดก่อนก็คือเคลือบแข็งก่อนเพื่อป้องกันการรอยขีดข่วนกระบวนการเคลือบฮาร์ดโค้ดเนี่ยเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการคัดเลนส์ใส่ตัวคลิปลับตรงนี้ครับเพื่อเป็นแหลกแล้วเข้ามาล้างในกระบวนการนี้ทั้งหมดในการล้างนี้จะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงเพราะว่าจะมีทั้งน้ำยาแล้วก็สารเคมีที่ถูกออกแบบมาแล้วเพื่อให้สะอาดจริงๆเพราะห้องโค้ดเนี่ยจำเป็นจะต้องเหมือนที่เราเปลี่ยนชุดครับมันต้องปลอดฝุ่นปลอดสิ่งสกปรกใดๆเลยล้างไปจนจบตรงนู้นข้างหลังที่คุณเอสอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงของการดิฟฮาร์ดโค้ดสังเกตดูว่ามันจะขึ้นที่อยู่เราเห็นในลายๆนั่นน่ะคือมันมีการล้างมาตลอดเลยเหรอครับใช่ครับหลายๆถาดนี่คือ7-8ถาดนี่คือส่งมาเรื่อยๆเหรอครับใช่ครับมันจะมีสเตชันที่ไม่เหมือนกันบางอันเป็นเหมือนสบู่บางอันเป็นน้ำอะคาไลน์บางอันเป็นน้ำสะอาดอย่างเงี้ยครับมันจะมีน้ำ DI ที่สะอาดกว่าปกติแล้วก็มีการอบแห้งแล้วก่อนที่จะเอาไป
จุ่มฮาร์ดโค้ด ฮาร์ดโค้ด ฮาร์ดโค้ดเนี่ยใช้สารอะไรมาโค้ดมันนะครับ คล้ายๆกระจกแต่เป็นของเหลวเคลือบเป็นไว้เพื่อให้มันผิวมันแข็งขึ้นระยะเวลาการโค้ดก็นู่นเลยครับเห็นไหมเลนส์เป็นแต่ละชนิดจะ อั ไม่ น เห นี้ มือน บางมากเลยครับ ใช่ บางแบบบางสุดๆเลย บางส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์กำลังบวกครับเลนส์สายตายาวก็จะได้ความบางถ้าเป็นเลนส์สายตาสั้นขอบมันจะหนากว่าพอผ่านกระบวนการดิฟโค้ดทั้งหมดเนี่ยกระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานครับแต่มันจะเป็นนานตรงที่เราต้องไปอบโค้ดให้มันแห้งอีกทีหนึ่งก็ประมาณ3ชั่วโมงเมื่อโค้ดติ้งเมื่อกี้ครับที่เป็นฮาร์ดโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะต้องเข้ามาอบตรงนี้ประมาณ3ชั่วโมงเพื่อให้โค้ดมันแห้งก่อนที่จะมาอบนะครับก็จะมีทีมงานที่คอยแบบเช็คว่าโค้ดเนี่ยโอเคไหมมีฟองอากาศหรือมีอะไรหรือเปล่ากระบวนการนี้จะได้โค้ดแค่ชั้นหนึ่งซึ่งโค้ดชั้นนี้ครับสามารถส่งขายได้แล้วผู้ขายบางรายเนี่ยขายเฉพาะฮาร์ดโค้ดอย่างเดียวก็มีแต่โดยส่วนใหญ่ปัจจุบันเราจะรู้จักคำว่ามัลติโค้ดซึ่งนี่คือขั้นตอนแรกก่อนจะไปมัลติโค้ดซึ่งเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปลงที่เป็นมัลติโค้ดก็คือการเคลือบโค้ดที่มีความพิเศษขึ้นเลนส์ที่เราได้จากการฮาร์ดโค้ดเมื่อกี้นะครับเราก็จะเข้ามาสู่กระบวนการการทำมัลติโค้ดที่โดยส่วนใหญ่คนจะรู้จักกันโค้ดใสๆที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ลดแสงสะท้อนที่ผิวเลนส์แต่มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในโค้ดนั้นๆที่เราทำเลนส์ที่ได้มานะครับต้องประกอบกับวงแหวนล้อมโค้ดแล้วก็มาประกอบบนโดมตรงนี้มันจะมีโดมใช้สปินโค้ดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 200-300 แผ่นเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราจะเอาโดมตรงนี้นะครับเข้าไปในห้องโค้ดข้างๆตรงนี้ซึ่งมันจะมีระยะเวลาบอกพวกนี้เราก็จะได้เป็นเลนส์ที่เป็นโค้ดต่างพอใส่เข้าไปในตัวโค้ดเนี่ยไอ้นั้นอ่ะมันคือพ่นอะไรมาครอบเหรอครับ ๆใช่ครับมันก็จะมีสารพ่นเพื่อเคลือบแล้วแต่ว่าเราทำอะไรเลนส์ที่ได้จริงๆเรามีสำเร็จให้ดูตรงนี้ดูจากปุ๊บเราจะเห็นสีเลยเนี่ยอันนี้คือโค้ดอะไรครับพี่มันดูเท่มากเลยโค้ดนี่คือการเคลือบประหลอดก็คือการเคลือบมิลเลอร์โค้ดเราจะเห็นเป็นสีเงาสะท้อนอันนี้คือความเท่อย่างเดียวเท่อย่างเดียวแต่มีเรื่องการกรองแสงครับตัวประหลอดหรือมิลเลอร์โค้ดเนี่ยครับมันจะช่วยลดความเข้มแสงแต่เวลาที่แสงมีการเปลี่ยนความเข้มเราจะไม่รู้สึกว่ามันแปลกแต่ถ้าเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ย้อมสีเฉยๆเวลาที่เราอยู่ในห้องที่สว่างกับมืดสลับกันเนี่ยเราจะปรับตัวช้าดังนั้นเรามักจะเห็นเลนส์ประหลอดกับการเล่นกีฬาเพราะมันมีสถานะของแสงที่มันไม่ค่อยเท่ากันสังเกตดูเราจะเห็นว่าวงสีของโค้ดแต่ละสีไม่เหมือนกันเลยถ้าอยู่ตรงนี้ใช่ผมเดาคือเหมือนกับว่าถ้าเราเห็นวงสีไหนแปลว่ามันกันสีนั้นหรือเปล่าครับจะพูดอย่างนั้นก็พอได้แต่ความจริงแล้วสีโค้ดเลนส์ทั่วๆไปจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เพื่อลดแสงสะท้อนและประกายเขียวมันรู้สึกเหมือนสบายตาอารมณ์ประมาณนี้ครับแต่เลนส์ในกลุ่มกันแสงสีฟ้าเราจะเห็นเป็นสีฟ้าเลยเห็นไหมครับฟ้าตัวนี้คือการสะท้อนสีฟ้าออกโดยอดีตแล้วกันครับย้อนไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยโค้ดแบบนี้ค่อนข้างนิยมแต่ปัจจุบันแล้วเรามีเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ตัวกันแสงสีฟ้าเนี่ยเปลี่ยนไปก็คือใช้การดูดซับไปในเนื้อเลนส์เลยตัวผิวโค้ดก็จะเป็นโค้ดสีเขียวนี่เหมือนกันเลยแต่ตัวมันจะกันสีฟ้าได้ด้วยโค้ดพิเศษอีกอันนึงคือตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นโค้ดใหม่ของเราเหมือนกันสะท้อนสีจะเหมือนสีฟ้าแต่ไม่ใช่สีฟ้าออกม่วงตัวนี้คือโค้ดที่ป้องกันอินฟราเรดครับทั้งหมดเนี่ยครับเกิดจากกระบวนการการโค้ดซึ่งจำเป็นจะต้องมีการผสมสารต่างๆเอาที่ดีที่สุดเลยครับสำหรับคนตอนนี้อะไรคือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับการไปทำต้องถามอาการและไลฟ์สไตล์ครับเข้าใจละแสดงว่านี่คือตัวอย่างที่ว่าถ้าคุณจะตัดแว่นที่ดีเหมาะคุณให้คุณบอกว่าคุณใช้ไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงถูกต้องครับจะดีที่สุดถูกต้องครับจากห้องที่โค้ดทั้งหมดนะครับเราจะเอาเลนส์โค้ดทั้งหมดเนี่ยนะครับมาตรวจสอบที่นี่ก่อนจะแพ็คกิ้งเข้าไปการทดสอบที่นี่เนี่ยมันจะมีทดสอบทั้งผิวเลนส์เป็นยังไงนะครับแล้วก็การส่งผ่านของรูปเป็นยังไงบ้างในเครื่องตัวนี้เนี่ยเราจะมีการแมปปิ้งว่าเลนส์เนี่ยได้สเปคตามนั้นไหมก็คืออย่างบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นคำว่าเลนส์โปรเกรสซีฟถ้าคนทั่วไปเห็นก็จะเห็นเป็นเลนส์ใสๆนะครับจริงๆแล้วเลนส์โปรเกรสซีฟจะมีพื้นที่ที่มองเห็นได้กับพื้นที่ที่มองแล้วเบลอซึ่งอันนี้เราเรียกมันว่าโครงสร้างดังนั้นในเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับสแกนมันออกมาว่าเลนส์โปรเกรสซีฟที่ว่าเนี่ยไอโครงสร้างที่คนไม่เคยเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็จะออกมาเป็นรูปตรงนี้พวกนี้ทั้งหมดก่อนที่จะส่งไปถึงลูกค้าต้องผ่านจุดนี้ก่อนนั่นเองครับเข้าใจแล้วฮะละเอียดมากเลยเนาะแล้วเลนส์ตัวนี้ครับที่เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านหอแว่นกันเมื่อเราเสร็จแล้วอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปคือยังไงครับแพ็คกิ้งครับแล้วก็ส่งไปแล้วใช่ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ห้อง QC นะครับผมทรนะครับทรประจักษ์ธรรมครับผมชัยวัฒน์ครับโอเคพี่ทอมครับอันนี้ห้องนี้ห้องอะไรครับห้องตรวจสอบคุณภาพนะครับคือปกติในสายการผลิตเนี่ยเรามีการเช็คคุณภาพของตัวสินค้าก็จริงแต่ว่ามันมีการทดสอบบางอย่างที่เราจำเป็นต้องทำโดยการทำลายตัวเลนส์อย่างเช่นคุณภาพการเคลือบผิวเลนส์หรือว่าการที่สร้างตัวโครงสร้างเลนส์มาอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับเหมือนพวกร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจะแบบชอบเอาบานพับเข้ามากระทุ้ง100 ครั้ง10,000 ครั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนั้นนี่เราเปลี่ยนเป็นเลนส์อย่างเลนส์ของเราเนี่ยบางทีมันอย่างข้อกำหนดของประเทศอเมริกาเนี่ยมันจะมีเรื่องของ safety เป็น requirement อยู่ว่าเวลามีของเข้ามากระแทกนี่มันจะต้องไม่แตกในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเราขายในเกรดของทนแรงกระแทกสูงนะก็จะมีการทดสอบอีกแบบหนึ่งคือยิง
เม็ดกระสุนเล็กๆมาสัมผัสตัวเลนส์เพื่อดูว่าแตกหรือเปล่า ตรงนี้มียิงกระสุนเลยเหรอครับ มีครับเนี่ย ได้เหรอ ไอ้ตัวนี้ครับเราเรียกว่าเครื่อง High Velocity Impact Tester นะจะมีหัวจำลองนะครับที่เป็นตัวแทนของหัวมนุษย์แล้วก็เอาแว่นเสียบเข้าไปตรงหน้าของหัวตรงนี้นะจากนั้นเราก็จะเริ่มทดสอบโดยการยิงเม็ดกระสุนลูกปืนเล็กๆครับเข้าไปสัมผัสที่เลนส์ดูว่า เหมือนบีบีกันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแต่ว่าความเร็วก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ วันนี้คือครั้งแรกนะครับที่เราจะได้ทดสอบเลนส์แล้วก็ยันเสือเพ่นที่อยู่บนหน้าอกของพี่เอสไปพร้อมกัน เอาเข้าไปเลยหนุ่มเข้าไปเลย แต่นั่นคือลูกกระสุน ลูกเหล็กเลยนะนั่นน่ะ นั่นคือลูกกระสุนของเราโหลดดิ้งนะครับแล้วก็ปึ้ง คุณพระคุณเจ้าแว่นไม่เป็นไรนะครับหัวบุบเข้าทั้งที่ คุณสมบัติของเลนส์ทนแรงกระแทกสูงเรา โอ้อันนี้คือไม่แตกนะครับ ไม่แต่รอยด้วยซ้ โดนยิงไปแล้ว เดี๋ยวผมขอดูลูกเหล็กเมื่อกี้ได้ไหมครับ เป็นวัสดุที่เราเรียกว่า Trivex นะครับที่มีคุณสมบัติเป็นวัสดุที่ทนแรงกระแทกได้สูง อันนี้คือของประธานาธิบดีอเมริกาป่ะครับที่ต้องแบบกันกระสุน โอ้ให้ มีรอยกระทบ แป๊บนึงให้มันมีบ้างเหอะมันให้มันแค่ขนาดนั้น มีรอยกระทบอยู่นิดนึง จะได้รู้ว่ายิงจริงไงครับ ครับ อันเนี้ยครับเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า นี่ ทดสอบแบบทำลายเพราะว่าผิวเลนส์มันจะโดนทำให้เกิดขูดขีด ำแล้วเลนส์ที่มันต้องแข็งแรงขนาดนี้ปกติเขาใช้กับอาชีพอะไรอะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กับพวกแว่นเราเรียกว่าแว่นนิรภัย แต่ว่าแอปพลิเคชันช่วงหลังก็ยังมีอย่างเช่นสปอร์ตนะนักกีฬาบาสเกตบอลที่ต้องใส่แว่นเล่นเนี่ย อ๋อนักมวยไงนักมวยที่ใส่แว่นขึ้นไปเล่นเงี้ยบางทีมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ต้องใส่แว่นขึ้นไป อเมริกันฟุตบอลก็ได้ อันนี้เป็น drop ball test อันนี้เป็น static loading test นะครับ ความต่างก็คือว่าอันนี้เนี่ยเราจะหยอดเม็ดลูกปืนเป็นกระสวย บอกว่าสามารถทนแรงกระทบได้ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ย มันก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ เสียว มันจะเป็น มันแรง หุ่ะ อยู่ อ๋อ นี่ไงมีรอยบนแว่นอันนี้ชัดเจนเลย โอ้เป็นเถอะ แต่ไม่แตก ไม่แตกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้สวมใส่เนี่ยจะไม่มีเศษพัสดุเนี่ยกระเด็นเข้าตา ก็เป็นเซฟตี้แบบหนึ่ง นอกจากเมื่อกี้ที่คุณตอนบอกเรื่องเซฟตี้เนี่ยเราก็กับเด็กเพราะเด็กเนี่ยบางทีเล่นหรือว่าโดนกระแทกวิ่งอะไรเงี้ยล้ม ก็จะเกิดเหตุการณ์อะไร เงี้ย ขึ้น มันก็จะไม่ได้มีเศษอะไรกระเด็นเข้าตาเด็ก ครับผม บางทีอันนี้มันเป็นกรอบใหญ่ และวัสดุที่เหนียวเนี่ยเราก็จะสามารถใช้กรอบเจาะใช้ขาแว่นที่มันบางๆได้อันนี้ก็จะเป็นวัสดุคุณสมบัติของวัสดุ ท่านจะมีการเทสเยอะมากเพราะเราส่งไปขายทั่วโลกน่าจะมี requirement ที่มันต่างกัน ก็เลยมั่นใจได้ว่าทำไมถึงเป็น top 5 ของโลกที่ส่งเลนส์ออกไปขาย ก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะ เป็นทีมชาติไทยเหมือนกัน อ่า เนาะ เพราะว่าก็ถือว่าส่งออกเยอะมาก ยังไงก็ขอให้ผลิตเลนส์ใหม่ๆมาแล้วก็ถ้ามีอะไรอุปกรณ์เล่นๆก็ชวนมาได้อีกนะครับ ครับผม เผื่อเขาได้ประธานบอกเขาได้มีระเบิดนะโค้ดเราของที่นี่น่าจะหมดใช่ไหมขอบคุณ แต่ยังไม่จบนะ ขอบคุณมาก ยินดี นะ ค ค รั รั บบ ยินดีมากครับ สวัสดีครับ ๆ อย่างที่เราเห็นว่าตะเกียพอเสร็จจากที่เนี่ยเป็นซองกระดาษเนี่ยแล้วเลนส์ยังกลมอยู่เลย จริง ๆ ยังไม่ได้ถูกเอาไปใส่ในแว่นของเราแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นปลายทางเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันต่อที่ร้านหอแว่นนะครับไปดูว่าปลายทางเนี่ยแต่ละคนที่ไปวัดค่าสายตามาแล้วเนี่ยจะได้เลนส์ที่ใส่แล้วถูกใจไหมเปลี่ยนไปจากเลนส์ของเดิมๆที่พวกคุณเคยใส่ไหมจริงเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้น ไปกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Better Vision นะครับ ตอนที่มาตัดแว่นเนี่ยทีมงานของพี่เอกบอกผมไว้ว่าให้ไปตัดที่หอแว่นที่สาขา M Quartier เจอไหม เดินวนอยู่ประมาณ3รอบหาไม่เจอ ไม่เพราะตอนนี้เขาไปชื่อ Better Vision ไปแล้ว หอแว่นกับ Better Vision จริง ๆ มันเป็นเหมือนแบบ จริงๆ คือแบรนด์เดียวกัน แต่ว่าในห้างหรือในร้านที่ต้องมีคนต่างชาติ การจะขึ้นไปหอแว่นแล้วเป็นตัวภาษาไทยเลยเนี่ยบางครั้งเขาคืออะไรไม่รู้อะไรเงี้ยครับเราเลยสื่อสารด้วยคำว่า Better Vision คำว่า Better Vision เนี่ยจริงๆมาจากสโลแกนของเราสโลแกนเราเขาเรียกว่าคุณภาพสายตาคือคุณภาพชีวิต Better Vision for Better Living มันก็จะมาเป็นคำว่า Better Vision ดังนั้นในห้างที่ดู Exclusive นิดนึงอย่างเช่น M Quartier ที่คุณเอ็ดดี้ไปเนี่ยมันก็จะมีคำว่า Better Vision และเดิมเราก็จะมีร้านที่อยู่ในต่างประเทศด้วย ขั้นตอนหลังจากนั้นที่เลนส์มาจากโรงงานแล้วเป็นไง เลนส์ที่เราแพ็คจากโรงงานมาแล้วในกระบวนการแน่นอนก็คือหลังจากวัดสายตาอะไรกันเสร็จแล้วเราต้องมาแมทกับออเดอร์นะครับกระบวนการที่สำคัญเลยก็คือการตัดประกอบซึ่งการตัดประกอบเนี่ยจะทำให้แว่นเนี่ยสามารถใช้ได้หรือไม่ได้ก็คือตรงนี้แหละครับการตัดประกอบเนี่ยเราจะมีพนักงานที่เป็นทีมงานที่ถูกสอนขึ้นมาในองค์กรของเราสำหรับพนักงานที่อายุงานรวมถึงประสบการณ์มากๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือประมาณสัก5 ปีเราจะให้เขาเป็น Better Vision ที่เป็น The Master ไม่ว่าจะเป็นคนตรวจสายตาคนประกอบแว่นหรือพนักงานขายเองพวกนี้ก็จะผ่านการฝึกอบรมการสะสมประสบการณ์ต่างๆเพื่อให้เป็นตามนั้นๆในแต่ละขั้นตอน
5 ปีเลยเหรอฝึกเหมือนฝึกเป็นช่างเลยนะฮะ ช่างเนี่ยถ้าเริ่มต้น standard แล้วเราจะเรียกว่า BWAX ธรรมดาก่อน ครับ ในกลุ่ม BWAX เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่รวมกันระหว่าง optomic dispensing ก็คือเรื่องการเลือกแว่นประกอบแว่น fitting รวมไปถึงprinciple of refraction ก็คือการวัดสายตา ซึ่งเราผสมผสานกันเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเริ่มของหอแว่นนะครับเมื่อย้อนไปแบบก่อน 5-60 ปีที่แล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นมาซึ่งคนพนักงานที่เข้ามาในแต่ละตำแหน่งเป็นต้องเรียนกับเราในช่วงปีแรกเพื่อฝึกฝนในเรื่องของเบสิกทั้งหมดเสร็จแล้วพอผ่าน1 ปีคุณก็จะเป็น standard ก่อนเมื่อครบ 5 ปีเขาก็จะเป็น the master ที่เราจะถูกวางไว้ BWAX Master ใช่ครับ BWAX มา แล้ว BWAX Master นี่มีทุกสาขาเลย จริงๆเรามีเกือบทุกสาขาเลยครับเพราะพนักงานของพวกเราเนี่ยอายุงานตั้งแต่5 ปีขึ้นไปเนี่ยมีเพียบเลยบางคน20 ปีผมเองลองให้ทางทีมเสือดองเดาว่าผมอายุงานสักเท่าไหร่ดี 18 ปีอะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ ใกล้มากเลยครับใกล้มากเลยครับ20 ปีครับ ท่านนี้ก็เป็นมาสเตอร์ไหมครับ ใช่ครับ นี่คือมาสเตอร์แล้ว ถือว่าเป็นมาสเตอร์แล้ว พี่เอกเป็นคนที่สอน ใช่ครับ มาสเตอร์อีกทีหนึ่ง ใช่ครับ นั่น โย พี่ ดา ก็เป็นโยดา ไง เป็น BWAX โย โย ดา ดา เดี๋ยวเราไปดูว่ามาสเตอร์ของเราคนนี้ประกอบแว่นยังไงบ้าง นี่จะเห็นด้วยตรงตัวเลนส์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เลนส์เปล่าๆนะตอนนี้มันจะมีขีดเขินให้เต็มไปหมดเลย เลนส์ที่คุณเห็นที่มีมาร์กิ้งบอกได้เลยว่านี่คือ progressive ทุกครั้งเวลาแกะมาก็จะเห็นมาร์กิ้งต่างๆเพราะเลนส์พวกนี้จำเป็นต้องมีตำแหน่ง fitting ที่ถูกต้องครับ เหมือนตอนที่ผมมาลองที่ตัววัดสายตาแล้วลองแว่นน่ะเขาจะมีการมาร์กจุดว่ามองตรงนะครับมองตาผมนะครับแล้วก็จุดเพื่อจะได้แบบรู้ว่าตาคุณเวลามองมัน performance มันจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับว่าเราจะทำให้เลนส์ที่มันมีความละเอียดสูงเนี่ยที่เราไปเจอมาเมื่อกี้ว่ามันสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หรือเปล่าก็คือเกิดจากการวัดกระบวนการแรกที่เข้ามานะครับที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจเช็คทุกอย่างดับเบิลเช็คอีกทีหนึ่งกรณีที่เลนส์มีตำหนิหรือเปล่ามีฟองหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับหลังจาก QC ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็จะโดนตรงนี้อีกเช็คอีกรอบเช็ค power ให้ตรงเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาในเครื่องต่างๆปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นมาหน่อยเราจะมีเครื่องมือที่คอยมาช่วยทดแทนอุปกรณ์ต่างๆช่วยทดแทนเรื่องของเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญปกติแล้วจำเป็นต้องใช้มือทั้งหมดเลยต้องมาฝนเจียกันเองแต่ก่อนที่คนหนึ่งจะมานั่งประกอบพวกนี้ครับมันจำเป็นที่เขาจะต้องผ่านการทดสอบพวกนี้มาก่อนตั้งแต่แรกเริ่มฝนด้วยมือโดยไม่ต้องใช้เครื่องอะไรประมาณนี้ก็จะมีเช็ค power lens นะครับในกระบวนการนี้เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าได้เลนส์มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินแบบ30 นาทีถ้าได้แล้วนะครับเห็นไหมก็จะมีตัว marking เยอะๆถ้า marking เยอะๆนี้แน่นอนนี่คือ progressive ขั้นตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ครับคือพอวัดเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางมาสเตอร์เนี่ยทำก็คือว่าใช้เครื่องนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ฝนแล้วก็เป็นออโต้เลยเพียงแต่ว่าเราแค่ตรวจเช็คว่าทุกอย่างมันถูกเข้ามุมถูกไหมจุดตรงกลางอยู่ตรงไหนนะครับโอเคอันนี้น่าจะได้1ข้างแล้วครับในกระบวนการนี้มันมีทั้งตัดรูปแว่นแล้วก็มีการpolish แล้วก็การลบคมเรียบร้อยเลยโดยปกติแล้วจะเอาใส่เลยทีเดียวก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราเพื่อป้องกันครับป้องกันเวลาเลนส์มันถูกตัดเนี่ยขอบเป็นคมเวลาใส่เลยมันอาจจะบิ่นเลยอ้าวแล้วมันอันนี้ทำมือคืออะไรเหรอครับนี่คือการลบคมอีกครั้งหนึ่งครับให้มันเท่ากันในการประกอบตรงนี้ครับความสำคัญคือปกติแล้วถึงแม้ว่าเลนส์มันจะออกมาค่อนข้างพอดีแต่เวลาเราประกอบเข้าไปในแว่นนะครับแว่นมันจะมีการขยายตัวมันจึงจำเป็นจะต้องมีการดัดครับซึ่งในกระบวนการนี้ครับเราต้องดัดให้มันไม่เกินกว่ามาตรฐานที่วัดตั้งแต่แรกการดัดพวกนี้ครับจำเป็นจะต้องอาศัยประสบการณ์พอสมควรเพราะเราดัดตำแหน่งผิดปุ๊บตำแหน่งที่เราเคยวัดมาจบเลยประมาณนั้นครับเห็นไหมนี่คือโอ้โหงานดีงานกลิปแสดงว่าพอมีเครื่องนี้จากครึ่งชั่วโมงนี่เหลือประมาณแบบไม่กี่นาทีข้างไม่กี่5 นาทีเองใช่ครับก่อนที่จะส่งมอบเราก็จะมีการคลีนนิ่งทั้งหมดในกระบวนการนี้ไม่ว่าจะเป็นการดัดปรับแต่งการล้างแว่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่ใช่ลูกค้ามักจะรู้สึกว่ายากจังไม่อยากเข้ามาหรือโดยคนที่เคยซื้ออยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาเพราะกลัวว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆไหมครับในระบบ BWAX ของเราเนี่ยตัวนี้เราถือว่าเป็น policy เลยไม่ว่าจะเป็นใครครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าเราก็ได้จะสามารถเข้ามาที่ร้านเราได้เลยมาให้ผู้เชี่ยวชาญเรานี่แหละ The Master เรานี่แหละครับคอยปรับดัดตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแป้นจมูกพวกนี้ครับดัดขาให้มันทุกอย่างขันน็อตให้มันฝืดขึ้นใช่ครับโดยเฉพาะพี่เอสมีแว่นตาพาใครก็ได้เข้ามาเอามาล้างครับทั้งบางคนซื้อแว่นไปครับไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี้ยมันต้องดัดก็จะซื้อไปแบบรวมๆนิดนึงก็อยู่โดยกับขยับแว่นไปด้วยปกติแล้วพวกนี้ครับแว่นที่ดีต้องเป็นแว่นที่ดัดปรับแต่งได้ทั้งหมดเพราะไซส์มันไม่เท่ากันแต่ว่าปรับเองไม่แนะนำนะฮะเราแนะนำให้ทางที่ร้านดีกว่าถ้าเป็นที่เนี่ยตัววัดสายตาปรับแว่นเปลี่ยนอะไหล่อะไรต่างๆทำความสะอาดฟรีหมดทุกสาขาใช่ไหมครับทุกสาขาครับที่ใกล้บ้านคุณเอามากันเลยนะใครดูอยู่มาก่อนมาปรึกษาก่อนแล้วยังไงค่อยอุดหนุนเขาค่อยมาซื้อวัดสายตาเนี่ยแนะนำเลยครับมาฟรีได้เลยเพราะว่าสายตาที่นี่สนุกมากจริงมันเหมือนมีเครื่องอะไร
เกินมาจากร้านอื่นอยู่ประมาณเครื่องหนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่เหมือนมีขั้นตอนอะไรที่เป็นแบบสนุกอยู่เยอะๆอะ ในขั้นตอนการตรวจวัดสายตาครับในปีนี้เป็นปีที่ดีหน่อยก็คือเรามีการอัปเดตกระบวนการ BVAX ที่เป็น refraction ครับให้มันทัดเทียมกับระดับสากลเลย ซึ่งในขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยนอกจากจะวัดสายตาได้แล้ว เรายังค้นหาเรื่องของมีอาการทางโรคตาไหมหรือมีอาการอย่างอื่นไหมและการลดเขาเรียกว่าลดอาการตาล้าตั้งแต่แรกครับทั้งหมดพวกนี้เราต้องสอนให้พนักงานเราปฏิบัติให้ได้ในทุกๆสาขา ให้มันแม่นขึ้น ใช่ครับโอเคครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปดีกว่าพวกคุณตัดแล้วนี่ ใช่ผมตัดแล้วครับ ลองหน่อยไหมของคุณได้ข่าวผมไปตัดช้าหน่อยของพวกคุณได้ไปตัดก่อนผมมั้งน่าจะได้แล้วมาลองเทสกันหน่อย โอ้โห เอาล่ะได้เวลาที่พวกเราจะได้มาลองแว่นกันดีกว่า ในเลนส์เหล่านี้ครับมีเลนส์อันไหนที่น่าสนใจบ้างครับหรือว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้าง ก่อนหน้าที่เราจะประกอบแว่นทั้งหมดนี้นะครับซึ่งจริงๆทั้งทีมงานเสือร้องไห้จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีการตรวจวัดค่าพารามิเตอร์พวกนี้ครับมันเป็นค่าที่เราเอาไว้ออเดอร์เลนส์โดยปลายทางเนี่ยแว่นที่จะได้เนี่ยจะต้องอยู่บนองศาเดียวกันกับตอนที่วัดตั้งแต่แรกดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีมาสเตอร์คนเมื่อกี้ครับคอยมามันตรงกับไอ้ตำแหน่งนี้หรือเปล่า มาดัดอีกรอบนึง ใช่ครับอันนี้สำคัญกว่าเลยปกติถ้าเป็นหอแว่นเราเองนะครับที่ BVAX ของเรานะครับเราก็จะมีเรื่องของเรคคอร์ดพวกนี้จะบ่งบอกหมดเลยว่าลูกค้ากำลังสายตาเท่าไหร่วัดกับเราแล้วก็ใช้เลนส์อะไรไปบ้างบนคัตโตะนะครับแต่ละสั้นจำนวนเยอะเลย700เข้าไปแล้วสายตาเอียงพิเศษดีอยู่บนองศาที่ค่อนข้างเป็นองศาทะแยงปกติแล้วเนี่ยเราจะพบมากคือแนวนอนหลังจากนั้นคือแนวตั้งก็คือ90น้อยกว่านั้นก็คือแนวทะแยง ผมเป็นคนที่เอียงแนวทะแยงเหรอครับ และไอเทมถ้าเป็นสายตาขนาดนี้ครับจึงจำเป็นจะต้องใช้เลนส์ที่มันพิเศษขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ครับเท่าที่เห็นของคุณคัตโตะยังไม่มีค่าสายตายาวสูงอายุแต่จะแตกต่างจากของคุณเอ็ดดี้ตรงที่นี่คือสายตายาวสูงอายุ บวก 1.75 สายตาเอียงอ่ะเราเห็นภาพอย่างนี้เหรอครับ โอ้ยนี่เป็นคำที่ดีเพราะมันเป็นภาษาไทยด้วยคำว่าเอียงจริงๆภาษาอังกฤษมันคือ astigmatism มันไม่ได้มีความหมายว่าภาพเอียงแต่มันคือภาพซ้อนมันจะมีจุดโฟกัสที่ชัดอยู่จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มันเลยไปอีกจุดหนึ่งทำให้ภาพที่เขาเห็นแทนที่มันจะคมชัดมันเป็นภาพซ้อนเล็กแสดงว่าสายตาเอียงไม่ได้แปลว่าเห็นภาพเอียงแต่เห็นของไม่คมชัด ถูกต้อง แม้กระทั่งอยู่ในระยะโฟกัสแล้วก็ไม่คมชัด ใช่ครับสายตาเอียงพิเศษนิดนึงครับมองไกลก็ไม่ชัดมองใกล้ก็ไม่ชัด อยู่นะแต่ยี่ความเชื่อที่เขาบอกว่าคนเป็นสายตาเอียงเกิดจากการนอนเล่นมือถืออาจจะมีส่วนบ้างแต่เล็กน้อยครับส่วนใหญ่ปัญหาสายตามันเกิดจากจีโนมของเราเกิดมาเป็นมันอ๋อเหรอครับใช่ครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นสภาวะแวดล้อมเป็นบ้างแต่มันจะเป็นจำนวนน้อยๆครับมันไม่มากอย่างบางคนเล่นเกมทั้งวันเลยโอ้โหไม่มีปัญหาสายตาแม่ผมบอกว่าเล่นเกมจะทำให้สายตาสั้นจริงหรือเปล่าครับมีส่วนบ้างเล็กน้อยครับแต่ไม่ทำให้ถึงขั้น700-800โดนป๊าด่าฟรีทุกวันนี้เพราะว่าเนี่ยเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆอ้าวเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้อย่างนี้อยากรู้เลยครับแล้วเล่นโทรศัพท์ในที่มืดหรืออ่านหนังสือในที่มืดมีผลไหมครับมีผลกับอีกลักษณะอาการหนึ่งครับถามว่ามีปัญหาสายตาไหมผมใช้คำว่ามีน้อยครับมีน้อยแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าสายตาสั้นเทียมเวลาเรามองใกล้นานๆเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเป็นเวลาเราสวิตช์จากใกล้ไปไกลมันจะมีเบลอก่อนช่วงนึงถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติเราอายุน้อยเนี่ยมันจะล็อกพอล็อกปุ๊บพอมองไกลปุ๊บมันไม่ชัดสักทีปัจจุบันอย่างที่บอกก็คือจะมีกระบวนการวัดสายตาใหม่ที่ต้องคลายตัวนี้แล้วก็เลนส์ที่ช่วยแบบลดอาการนี้ครับอาการที่มองใกล้ไม่ค่อยชัดคุณเนตตี้ใส่อยู่เหรองั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบแว่นคุณเนตตี้เลยอันนี้ก็พิเศษเหมือนกันพิเศษตรงที่ว่าสั้นไม่ค่อยเยอะมากแต่มีครบหมดสายตาไม่เท่ากันมีสายตาเอียงเหมือนกันแต่นี้เขาอยู่ในองศาแนวตั้งองศาแนวตั้งจะพิเศษอีกนิดนึงก็คืออาจจะใส่แว่นยากเวลามีการเปลี่ยนแว่นใหม่อาจจะรู้สึกแปลกๆกว่าปกติผมเลยเป็นคนไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแว่นครับเพราะทุกครั้งที่เปลี่ยนแว่นจะแบบมันเบอร์มันไม่มั่นใจเลนส์ที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ช่วยลดอาการตาล้าครับหรือ anti fatigue สำหรับคนที่มองระยะใกล้เป็นเวลานานครับเลนส์พวกนี้เนี่ยมันจะมีค่ากำลังเขาเรียกกำลังบวกแทนที่เราจะใช้ 100% เวลามองใกล้เราก็ใช้แค่ครึ่งของมันระยะเวลาในการใช้งานมันก็จะยาวขึ้นเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คือสว่างคมชัดดีกว่าของเดิมทุกอย่างเลยดีกว่าหมดเลยกรอบเอางี้กรอบสวยเลนสวยหมดตอนนี้เลนตัวนี้เรามีชื่อว่าซีนครับถือว่าเป็นเลนพิเศษแล้วพิเศษที่ว่าก็คือเลนตัวนี้ตัดเฉพาะบุคคลก็คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะขัดแค่ power แต่เนี่ยเขาจะเอาค่าระยะทั้งหมดเนี่ยครับของคุณเนตตี้ไม่ว่าจะเป็นระยะห่างของแว่นตำแหน่งของดวงตามุมเททั้งหมดเนี่ยครับเทเลเมตรมันโดยเฉพาะเท่ากับเลนคู่นี้มันเป็นเลนคู่เดียวในโลกแล้วลดอาการตาล้าด้วยของไอ้หนุ่มใส่แล้วเพิ่งเคยใส่แว่นโฟกัสซีฟเป็นไงบ้างครับถ้ามองไกลตรงนี้ก็จะฟุ้งๆหน่อยเพราะตรงเนี้ยด้านล่างๆมันเอาไว้มองใกล้เลนส์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับโปรเกรสซีฟตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Zenith Iden เลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยซัพพอร์ตอาการสายตายาวตามอายุเพราะเรามองใกล้ไม่ค่อยชัดลูกค้าทั่วไปมักจะคิดว่าโปรเกรสซีฟใส่ยากจังเลยเอาจริงๆนะครับมันก็แค่ใส่ปกติเลยเพราะตำแหน่งการมองไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือด้านล่างเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยตาเราจะขยับมาเอง
ตัวเนี้ยอย่างเช่นคุณเอ็ดดี้ขยับมือมาเองเนี่ยมันก็คือตำแหน่งตาที่ได้ค่ากำลัง เนี่ยชัด แต่แน่นอนโปรเกรสซีฟที่ว่าครับมันต้องอาศัยพอมีการลองแว่นปุ๊บเดี๋ยวมันต้องอาศัยมาสเตอร์เนี่ยคอยมาเช็คว่าคุณมองถูกตำแหน่งหรือยังแล้วเขาจะดัดให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องมากกว่านี้ เอ็ดดี้เป็นไงบ้างหูไหม ตอนนี้น่าจะรู้สึกแปลกๆ เรียกว่ายังไม่ชินครับ แปลกๆอยู่ แล้วเป็นไงบ้างไอ้ 1.5 คุณตอนนี้ชัดขึ้นไหม คือไอ้ไกลเนี่ยมันชัดอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยไอ้ที่ดีก็คือเราสามารถใส่แว่นแล้วเล่นมือถือได้ เพราะปกติถ้าผมใส่แว่นสายตาสั้นปั๊บ แต่เนี้ยอันนี้เป็นไงระยะไหนลองทำมือสิสบายเลยไหม อันนี้ได้ เออ นี่ผมแอบอิจฉาเขามากเลยครับเพราะว่าตอนแรกอะรู้ว่ามีโปรเกรสซีฟปุ๊บอยากจะทำบ้าง แต่ว่าทางมาสเตอร์บอกว่าอย่างของผมเนี่ยยังไม่ถึงขั้น จริงเคสคุณเนตตี้สำคัญครับก็คือทั้งที่มีรุ่นใกล้ๆกันเนาะ ครับ ของคุณเนตตี้อาการสายตายาวสูงอายุเนี่ยหรืออาการตามวัยเนี่ยมีจำนวนน้อยครับเมื่อมีจำนวนน้อยเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะสั่งโปรเกรสซีฟก็คือโปรเกรสซีฟเนี่ยมันจะสตาร์ทที่ด้านล่างเนี่ยประมาณ100ขึ้นไปแต่คุณเนตตี้เนี่ยมีน้อยกว่านั้นที่คุณใส่อยู่เนี่ยถ้าเหลือบลงด้านล่างอะครับมันจะมีกำลังบวกที่ช่วยทำให้มองใกล้พอเห็นได้ดีกว่าไม่ใส่ใช่ครับ ก็บอกเลยว่าทาง Better Vision มีรูปแบบแว่นให้เลือกเยอะมาก ผมเลือกอยู่นานเลย หรอ เอาจริงราคามันโอเคนะ เข้าถึงได้เลย ส่วนไม่เป็นไอ้ข้างหลังนี่ก็เดินไม่หยุดเลย เลนส์ที่คุณใส่เนี่ยถ้าเป็นเทเลเมตรขนาดนี้ถ้าไปซื้อข้างนอกผมว่าแพงมากครับโดยเฉพาะยิ่งของรุ่นของที่คุณเอ็ดดี้ใส่นี่แหละ เอางี้เราไล่กันทีละประเด็นก่อนของนั้นก่อนแล้วกันเลนส์คู่นี้เพื่ออะไรทำอะไรได้บ้างและราคาเท่าไหร่ครับ ชื่อซีนครับในกลุ่ม Z Design เป็น Anti Fatigue เฉพาะบุคคลราคาหลักพัน ต่อไปของเอ็ดดี้บ้างครับเอ็ดดี้ของรุ่นอะไรครับ ของคุณเอ็ดดี้เป็น Progressive นะครับกลุ่ม Z Design เหมือนกันชื่อ Zenith Iden เลนส์ตัวนี้เกือบ 30,000 เพราะฉะนั้นเวลาคุณสะดุดล้มอ่ะแล้วหน้าคว่ำอ่ะเอานี่ลงนะ ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนมักจะคิดอย่างนี้เลนส์แพงจังๆเลยแล้วจะทำยังไงดีเวลามาเจอเหตุการณ์นี้จริงๆ Better Vision เรามีบริการตรงนี้อยู่นะฮะกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจริงๆแว่นล้าวแตกขึ้นมากลับมาเราจ่ายให้คุณครึ่งหนึ่งในระยะเวลา1 ปีครับ อ๋อโอเค นี่คืออยู่ใน BWAX เลย แล้วที่สำคัญก็คือนอกจากนั้นเรามีการรับประกันอย่างเช่นสมมติวันนี้ใส่ไปปุ๊บรู้สึกแปลกๆรู้สึกต้องปรับหรือเปล่าใส่ไม่ได้หรือเปล่า เราจะรับประกันจนกว่าคุณจะใช้งานได้ในระยะเวลา1 ปียิ่งไปกว่านั้นยิ่งถ้าสายตามีการเปลี่ยนอย่างเช่น ตัดไปวันนี้สายตามีการเพิ่มขึ้นในระยะเวลา1 ปีเนี่ยเราเปลี่ยนเลนส์ให้เลย เอาคนนี้ดีกว่าคนผู้ชายที่มีปัญหาเยอะที่สุดเอาคุณว่าไง ผมมีอีกตัวหนึงด้วยครับเวลาไปอยู่บนเครื่องบินมันจะมีแสงจ้าเวลาไปนั่งรถตู้ไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยก็เลยแบบอยากได้ที่มันแบบมีกันแสง เอางั้นไปทีละตัวก่อนเอาตัวของคุณก่อน เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้คือของเขาคืออะไรครับ ตัวที่คุณคัตโตะใส่เนื่องจากว่ากำลังสายตาสูงนะครับเราจึงต้องใช้เลนส์ที่อินเด็กซ์สูงที่สุดพูดง่ายคือบางที่สุด และตอนนี้อยู่ในอินเด็กซ์ที่ถือว่าบางที่สุดในโลกแล้ว 1.76 และตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ของยี่ห้อโตไกก็คือจากญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น Import เข้ามานะครับแล้วก็ตัวเนื้อเลนส์เป็นเนื้อเลนส์ที่ชื่อว่าเนื้อเลนส์ลูทิน่าที่ว่าเนี่ยจะช่วยดูดซับพวกแสงสีฟ้าครับใช่ อุ้ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ อย่างนี้เท่าไหร่ครับสนนราคา อันนี้ไม่แพงมากหลักหมื่น หลักหมื่น ฟังดูตอนเนี้ยเหมือนไม่ได้มาร้านบ้านแล้วนะเหมือนคุณไปงานมอเตอร์โชว์แล้วมันเริ่มแบบมีออปชั่นนี้ออปชั่นนู้นออปชั่นนั้น โมเดลนู้นโมเดลนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะรู้ยังไงเนี่ยว่าอยากอันไหนเหมาะกับคุณคุณมาปรึกษาที่นี่ดีกว่า แนะนำครับ มาปรึกษา BWAX Master ดีกว่าเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญกว่าเราแน่นอน จริงๆมีอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกค้าประจำของหอแว่นหรือ Better Vision แต่ว่าเขาไม่ได้มาวันนี้ ใคร คือวันที่ผมไปตัดแว่นอันเนี้ยเจอพี่ป๊อต อ๋อคุณพี่ป๊อตเหรอ ใช่แล้วเหมือนแบบว่าทางทีมงานบอกว่าจะตัดให้พี่ป๊อตด้วยไหมพี่ป๊อตก็บอกได้ครับ จริงเหรอ พี่ป๊อตก็เลยตัดไป1 อันเดี๋ยวเอาคลิปแปะไว้ให้ดูนี่ตอนที่เจอพี่ป๊อต โอ้วันนี้สนุกมากเลยเพราะว่านี่ทำให้หายโง่ไปเยอะมากเลยนะเช่นเวลามาที่เนี่ย Better Vision หรือของแว่นเนี่ยผมก็จะแบบนี่คนไม่ค่อยมีกว่าทำไมทำอะไรกันแป๊บนึงเพิ่งรู้ว่าเบื้องหลังก่อนจะมาเป็นเลนส์ไอ้แว่นเนี่ยมันผ่านขั้นตอนมาเยอะมากละแล้วที่มันเร็วเหลือเกินที่เขาโฟล์ลูกค้าได้เพราะเขามีเครื่องดีๆแบบนี้งั้นฝากเลยครับเผื่อคนสนใจ อยากจะเชิญชวนครับว่าไม่ต้องเป็นลูกค้าของเราก็ได้ เป็นใครๆก็มาก็ได้ครับมาปรึกษาก่อนเพราะว่าสินค้ามันมีเยอะจริงๆเพราะว่าข้อมูลวันนี้มันเยอะใช่ไหมครับดังนั้นมาปรึกษากับเราก่อนเราให้คำปรึกษาฟรียิ่งไปกว่านั้นคือไม่ว่าจะเป็นบริการวัดสายตาบริการเรื่องของการปรับดัดล้างทั้งหมดเนี่ยขนมาเลยครับผมเรียกว่าขนมาเลยคุณเข้ามาเลยเพราะว่านี่คือหน้าที่ของคนที่นี่อยู่แล้วปลายทางของเราเนี่ยเราต้องการให้คนใส่แว่นจากเราไปแล้วรู้สึกว่ามีความสุขออกไปมากกว่าแค่แบบว่ามาเลือกสินค้านะแต่อยากให้มาเข้าถึงประสบการณ์นะครับในระบบที่เราเรียกว่า BWAX ที่เราสร้างขึ้นมานี่เองมันสวยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นมีมพวกโคนันอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้แบบไหนมาคุยที่นี่เถอะเนาะมืออาชีพจริงๆดังคำเก่าของเขาว่า Better Vision Better Living ใช่ไหมฮะ นี่ เอ้า อย่างที่บอกคือเราอยากจะให้หอแว่นเราดูแลทุกๆค่าสายตาของคุณนะครับตามสโลแกนเนาะที่พี่โคตตี้บอกนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เอ้าวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ สนุกมากๆเลยครับ สวัสดีครับขอบคุณ แล้วก็ ครับ โอเคไปแล้วเดี๋ยวเขาดูแลเราต่อละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย